สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าหลังจากที่เฮาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วนะจ๊ะก็ได้เข้าไปร่วมรับพรรับศีลรับพรจากหลวงพ่อนะคะจากหลวงพ่อซึ่งก็นำโดยผอ.โรงเรียนนะคะกับพาเด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนบ้านน้องพี่พวนตำบลเกาญาดีอำเภอเจียงข้อจังหวัดชัยภูมิของเฮานะจ๊ะค่ะท่านก็ได้พานักเรียนแล้วก็พาผู้ปกครองเฮาไปร่วมรับศีลรับพรจากหลวงพ่อเพิ่นกันเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาขององค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหรือพระพันปีหลวงของเฮานะจ๊ะแล้วก็จะเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะเพื่อนๆจ๋าน้อมจิตน้อมใจให้ร่วมกันถวายพระพรขอพระองค์จงทรงพระเจริญนะจ๊ะเนาะกายแล้วก็รับฟังเสียงพิณมวลๆไปน้ำกันด้วยจ้า